ครับสวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและข้อมูลพื้นฐานของ River Croatian หรือกลุ่มพันธมิตร River Croatian นั้นคือการรวมตัวของกลุ่มพันธมิตรทางตะวันออกของทวีปกิฟฟอร์เนียอันประกอบไปด้วยประเทศ8ประเทศก็คือ River Republic Lake City วิทเทอร์แลนด์บาคารันนิบูเซียดิโพเนียไดมอนด์เมลเทนและโพเนเดียนโดยการรวมกลุ่มนี้มีเป้าหมายร่วมกันคือการต่อต้านการลุกลามของจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียซึ่งกว่าที่ประเทศเหล่านี้จะร่วมมือกันได้นั้นก็ล้วนแต่มีประวัติศาสตร์ร่วมไม่ว่าจะเป็นทั้งความขัดแย้งหรือความร่วมมือกันมาก่อนซึ่งสามารถสรุปเป็นประวัติได้ดังนี้ในอดีตการหลายพันปีก่อนผู้นี้จากอีควิสเทียได้ทำการลี้ภัยจากวิติโกโดยมีผู้นี้บางส่วนได้เดินทางลี้ภัยผ่านช่องแคบทางตอนเหนือของทวีปกิฟฟอร์เนียก่อนที่จะเริ่มอพยพลงมาเรื่อยๆทางตอนใต้แต่ก็ปะทะกับสายพันธุ์เจ้าถิ่นอย่างกิฟฟอนที่อยู่อาศัยก่อนแล้วขับไล่จึงทำให้ผู้นี้เหล่านี้ต้องอพยพหนีมาทางตะวันออกจนมาอาศัยอยู่ตามดินแดนเทือกเขาบริเวณริเวอร์แลนด์ร่วมกับเผ่าพันธุ์ในท้องถิ่นอย่างเดมอนด็อกและมิโนทอร์แต่ผู้นี้แห่งริเวอร์แลนด์นั้นไม่ได้มีความเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกับผู้นี้แห่งอีควสเทียจึงทำให้อยู่กันกระจายไปตามแต่ละเผ่าซึ่งจะแบ่งแยกได้โดยรวมดังนี้เอิร์ธผู้นี้ปักหลักอยู่ตามแนวเขาทางตะวันตกเพกาซัสอาศัยบนเทือกเขาสูงทางตะวันออกโดยการเข้าปกครองมิโนทอร์และยูนิคอร์นปกครองที่ราบและแนวเขาตลอดจนชายฝั่งทางตอนใต้และเมื่อโพนีทั้ง3เผ่านี้ไม่ได้อยู่ร่วมกันจึงทำให้โพนีแต่ละแคว้นแต่ละเผ่านั้นต่างพากันเข้าห้ามหันซึ่งกันและกันเพื่อชิงความเป็นใหญ่อยู่ตลอดเวลาในเริ่มแรกนั้นเผ่ายูนิคอร์นได้ก่อตั้งอาณาจักรแห่งขุนเขาวินเทอร์แลนด์แล้วอาศัยความได้เปรียบทางด้านเวทมนต์ในการปกครองเผ่าพันธุ์ต่างๆในริเวอร์แลนด์จนก้าวเข้าสู่ยุคทองในช่วงปี321 BLB หรือ Before Lunar Banishment แต่เมื่อครั้งเวลาล่วงเลยผ่านไปอาณาจักรก็เริ่มเกิดความเสื่อมโทรมล้าหลังจนทำให้เข้าสู่ยุคเสื่อมในเวลาต่อมาด้วยเหตุนี้ในปี66 BLB องค์ชายเบรสซอร์ดแห่งเลคซิตี้จึงได้บุกเข้ายึดวิทเทอร์แลนด์ก่อนจะขยายอำนาจเข้ายึดนิมบูเซียต่อจนเกิดเป็นการสถาปนาจักรวรรดิริเวอร์ขึ้นมาจักรวรรดิริเวอร์ปกครองดินแดนริเวอร์แลนด์มายาวนานนับศตวรรษแต่ในท้ายที่สุดในปี353 ALB กลุ่มกิฟฟอนนักรบคอแสกทางตอนใต้ได้ทำการก่อกบฏซึ่งผลที่ตามมาก็คือเหล่าอดีตเมื่อขึ้นต่างพากันลุกฮือจนเกิดเป็นสงครามกลางเมืองขนาดใหญ่ขึ้นมาซึ่งในสงครามครั้งนี้ราชาฮิลซิลที่2แห่งวิทเทอร์แลนด์ก็ได้ทำการจ้างนักรบกวางแห่งโอเลเนียจากพ้นทะเลไกลเข้าช่วยในการศึกโดยยกพื้นที่แถบคาบสมุทรทางตะวันออกเฉียงใต้ให้และแล้วในที่สุดสงครามกลางเมืองที่กินเวลายาวนานถึง4ปีก็จบลงที่จักรวรรดิริเวอร์ล่มสลายทำให้อาณาจักรต่างๆพากันแยกตัวออกมาในปี357 ALB แต่ในปี559 ALB อาณาจักรคาเทอรีนได้ทำการบุกรุกโพนีแห่งริเวอร์แลนด์แต่ก็แพ้กองกำลังจากนิบูเซียในการศึกณทุ่งแมราธอนซึ่งการศึกนี้ทำให้นิบูเซียได้รับการยกย่องว่าเป็นแนวหน้าผู้กอบกู้โพนีแห่งแดนตะวันออกแต่ในปี569 ALB นี่เองกองกำลังนิบูเซีย300ตัวได้ทำการสู้จนตัวตายเพื่อยันทัพกิฟฟอนถึง3วันเพื่อถ่วงเวลาให้พวกนี้ที่เหลือหลบหนีขึ้นเขาไปซึ่งการศึกนี้ก็จะเป็นที่รู้จักกันว่าการศึกนัทเทโมโพเลอันเป็นการศึกที่ชาวนิบูเซียนั้นยกย่องว่าเป็นการศึกที่มีเกียรติและน่าภาคภูมิใจที่สุดหลังจากการศึกข้างต้นส่งผลให้เหล่ากิฟฟอนไม่กล้าบุกแดนตะวันออกเลยอีกหลายปีจนกระทั่งการสถาปนาจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียที่ทำให้ดินแดนริเวอร์แลนด์เริ่มตกเป็นเป้าหมายสำคัญในการขยายอำนาจของกิฟฟอนอีกครั้งหนึ่งเริ่มจากในปี752 ALB เมืองเจสเซอรากราดถูกพวกคอแซกที่ได้รับการคุ้มครองโดยโกเวอร์ที่1บุกปล้นส่งผลให้เล็กซิตี้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบกษัตริย์เป็นสาธารณรัฐโดยการสนับสนุนของกลุ่มพ่อค้าและนายทหารต่อมาในปี785 ALB หลังการสิ้นพระชนม์ของโกเวอร์ที่1นิบูเซียได้ฉวยโอกาสบุกกิฟเฟนโฮสแต่ก็ถูกตอบโต้กลับไปได้โดยโกเวอร์ที่2จากเหตุการณ์นี้ทำให้โกเวอร์ที่2ได้ตั้งเป้าหมายสำคัญในการกวาดล้างพวกนี้ออกไปจากทวีปกิฟฟอร์เนียเพื่อเสถียรภาพและความมั่นคงของจักรวรรดิต่อมาในปี792 ALB เหล่าทาสแห่งไดมอนด์เมลเทนได้ทำการก่อกบฏทาสครั้งใหญ่ก่อนจะพากันอพยพหนีไปพึ่งบารมีของจักรวรรดิซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้อาณาจักรไดมอนด์เมลเทนขาดเสถียรภาพและอ่อนแอลงไปอีกหลายปีและในช่วงปี807 ALB นี่เองในขณะที่เล็กซิตี้ยุ่งกับการรบกับจักรวรรดิแค
แคว้นลิเจโคกราดก็ได้พุ่งเป้าขยายอำนาจไปยังวินเทอร์แลนด์ที่อ่อนแอกว่าแต่เพื่อให้ได้เปรียบจอมเวทผู้พิทักษ์แห่งวินเทอร์แลนด์องค์หญิงไวท์วอเตอร์จึงได้จ้างทหารจากไดมอนด์เมลเทนและนิบูเซียมาช่วยรบจนสามารถยึดโคสตีมจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการคุมแม่น้ำและเศรษฐกิจเอาไว้ได้จากความสำเร็จนี้จึงทำให้เกิดการบุกต่อจนมาชะงักที่ปราการโบราณไฮเมนซึ่งการลบปิดล้อมณไฮเมนนั้นก็เป็นไปอย่างดุเดือดก่อนจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของลิเจโคกราดและชีวิตขององค์หญิงไวท์วอเตอร์กับธิดาทั้ง3เหลือเพียงเจ้าหญิงซอฟต์วอเตอร์ที่ยอมถอยทัพกลับก่อนจะเสียชีวิตจากบาดแผลสงครามในปี814 ALB ทำให้ลิเจโคกราดได้เปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐส่วนทางด้านจักรวรรดิกิฟเฟเนียนั้นก็ได้มีการก่อตั้งภาคีอัศวินฮิลควินและลองซอสในปี810 ALB เริ่มต้นมหาสงครามครูเสดที่ทำลายล้างดินแดนลิเวอร์แลนด์และฆ่าชีวิตโพนี่ผู้บริสุทธิ์ไปมากมายยาวนานกว่า40 ปีทำให้โพนี่แดนตะวันออกหันกลับมาร่วมมือกันเพื่อรับมือกับการลุกลามของจักรวรรดิและการสู้รบก็เป็นไปอย่างดุเดือดและทารุณจนถึงปี854 ALB ซึ่งในระหว่างการรบแตกหักเพื่อทำลายแนวรบของกลุ่มพันธมิตรโพนี่โกเวที่2ได้นำทัพอัศวินคู่ใจเพื่อทะลวงแนวรบของฝ่ายพันธมิตรแต่ก็ถูกนายทหารแตกแถวของนิบูเซียขว้างหอกใส่จนสิ้นพระชนม์กลางสนามรบกลายเป็นจุดสิ้นสุดของมหาสงครามครูเสดที่ยาวนานและทรหดแม้ว่ากลุ่มภาคีอัศวินจะยังคงส่งกำลังเข้าบุกปล้นอยู่เรื่อยๆก็ตามด้วยเหตุนี้จึงเกิดเป็นการลงนามในสนธิสัญญาโคสตีมในปี898 ALB ขึ้นเพื่อให้โพนี่เหล่านี้พร้อมร่วมมือกันปกป้องซึ่งกันและกันหากถูกลุกลามโดยวินเทอร์แลนด์นั้นช่วงแรกไม่ยอมลงนามเพราะไม่พอใจที่ลิเวอร์รีพับลิกไม่ยอมคืนดินแดนโคสตีมให้แต่หลังถูกพวกคอแซกเผาเมืองไอวานฮอนจึงได้ยอมลงนามด้วยสำหรับไดมอนด์เมลเทนนั้นเมื่อถูกภาคีอัศวินใช้กำลังเข้าปล้นคลังเพชรจนเกลี้ยงจึงได้ร่วมลงนามด้วยเพื่อป้องกันตนเองจากพวกอัศวินแต่ในปี967 ALB นั้นเขาเอามอลโลซิอุสผู้บ้าคลั่งได้ใช้ศาสตร์มืดสร้างหมอกทมิฬปกคลุมไปทั่วทั้งแคว้นบาลัดทางตอนใต้ของวินเทอร์แลนด์ปิดกั้นทั่วทั้งแคว้นจากโลกภายนอกทำให้ไม่มีใครรู้ได้ว่าหลังหมอกทมิฬนั้นได้เกิดสิ่งชั่วร้ายอะไรขึ้นบ้างและในปี 1001 ALB ลิเวอร์สเวิลด์ยูนิคอร์นผู้เป็นศิษย์จากสถาบันเวทมนต์ของอีควสเทียได้เข้ามาทำงานเป็นครูในลิเวอร์รีพับลิกก่อนที่จะไต่เต้าจนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมเสนอนโยบายในการรวมลิเวอร์แลนด์เข้าเป็นหนึ่งเพื่อความปรองดองและมั่นคงเหมือนกับอีควสเทียก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติศาสตร์โดยรวมของดินแดนลิเวอร์แลนด์ซึ่งสำหรับตัวผมนี่ผมมองว่าในภูมิภาคนี้นี่ถ้าเทียบกับในโลกความเป็นจริงผมว่ามันคล้ายกับทางเข้าสมุทรบอลข่านเพราะว่าในหลายประเทศนี่มันมีทั้งประวัติทั้งด้านภาษาวัฒนธรรมที่มันใกล้เคียงกับพวกทางแถบบอลข่านมากไม่ว่าจะเป็นคืออย่างวินเทอร์แลนด์ช่วงแรกนี้มันก็คือพวกจักรวรรดิไบแซนไทน์หรือโรมันตะวันออกเลยในช่วงแรกเพราะมันพอดีกับในช่วงที่ตามประวัติศาสตร์ในรอนี้นะคือช่วงที่มีการก่อตั้งจักรวรรดิคาร์ทิเนียนซึ่งก็คือโรมันตะวันตกแล้วในจะเป็นในส่วนของเล็กซิตี้อีกที่ช่วงที่รวมประเทศเนี่ยมันก็เหมือนกับจักรวรรดิมาซิโดเนียแล้วก็เป็นในช่วงของหลังคือพวกเซอร์เบียที่แตกมาอีกทีหนึ่งหรือลิเวอร์รีพับลิกนี้ก็คือเป็นยูโกสลาเวียเลยแต่เป็นในเวอร์ชันที่พยายามจะรวมชาติคือรวมลิเวอร์แลนด์เข้าด้วยกันถ้าดีโพเนียลนี่ผมยังไม่แน่ใจนักแต่ก็น่าจะเป็นประเทศใกล้เคียงในแถบทางบอลข่านนี่แหละส่วนบาคารันนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่มันออกไปเชิงคล้ายกับเวนิชด้วยเพราะว่ามันเด่นด้านทัพเรือส่วนดิบูเซียนี่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นพวกกรีกแน่นอนกรีกโบราณด้วยแล้วมันก็มีความสัมพันธ์กับทางพวกแอสเทเรียด้วยนะเพราะว่าแอสเทเรียนี่มันจะเป็นเหมือนกับกรีกสมัยใหม่ซึ่งความจริงพวกแอสเทเรียมันก็เคยอยู่ในทางแถบดิบูเซียมาก่อนแต่ถูกขับไล่ถูกกดขี่มาก็เลยต้องหนีมาอยู่บนเกาะมาอยู่ทางแถบนี้ก็สำหรับการเล่นของลิเวอร์แลนด์นี่คือค่อนข้างที่จะสบายมากในช่วงแรกแล้วก็ใส่สะสมกำลังทหารแล้วก็ส่งเป็นทหารอาสาไปจัดการในเรื่องสงครามของแต่ละประเทศไปช่วยจะไปสนับสนุนคือยังไงก็ได้เลยซึ่งการเล่นที่ดีสุดนั่นแหละก็คือการส่งทหารอาสาเข้าไปเพื่อเข้าไปสนับสนุนแล้วเก็บค่าประสบการณ์ซึ่งสำหรับประเทศที่อยู่ใน River Coalition นั้นก็จะมีโฟกัสเหมือนกันก็คืออย่างหนึ่ง Dream of a Federation ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นโฟกัสที่ทำเพื่อที่เราจะได้แข่งในการทำแต้มความเป็นผู้นำว่าใครที่จะเป็นผู้นำในการรวม River เข้าด้วยกัน
ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปแข่งกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเลือกอันไหนระหว่างกับเป็นโฟกัสของสลับพัฒนาชาติหรือพัฒนาด้านทหารหรือขยายอำนาจของในแต่ละประเทศในทางริเวอร์หรือจะมาโฟกัสเอาในส่วนของการรวมดินแดนริเวอร์เข้าด้วยกันก่อนก็ต้องไปชั่งใจดูแต่โดยรวมแล้วประเทศที่ค่อนข้างที่จะสะดวกในการสร้างโฟกัสรวมก็คือจะเป็นริเวอร์เลกซิตี้แล้วก็นิบูเซียกับวิเทอร์แลนด์ก็หากสรุปสำหรับการเล่นของในส่วนของริเวอร์แลนด์โดยรวมแล้วมันถือค่อนข้างเล่นง่ายมากยิ่งถ้าเล่นตามประวัติศาสตร์นี่คือไม่ต้องห่วงอะไรเลยแต่ถ้าเล่นแบบไม่ตรงตามประวัติศาสตร์ก็อาจจะมีในเรื่องของบางประเทศที่อาจจะแยกตัวแล้วก็มาเป็นภัยคุกคามของเราในภายหลังซึ่งเราก็ต้องไปจัดการอีกทีหนึ่งแต่ถ้าหากสามารถรวมประเทศแต่ละประเทศในริเวอร์แลนด์ได้แล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับมือยังไงกับมหาอำนาจที่จะขึ้นมาแทนไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของทางฮาร์สแลนด์หรือทางตอนใต้อันนี้เราก็ต้องไปรับมืออีกทีหนึ่งแต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่ยากเท่าไหร่แล้วเพราะเรามีทั้งบัฟทั้งทหารจากพันธมิตรทั้งการสนับสนุนต่างๆจากประเทศแถบฮาร์โมนีด้วยกันอีกมากมายที่ทำให้การจัดการการต่อกรกับศัตรูนี่มันค่อนข้างจะง่ายเลยภัยคุกคามก็จะมีแค่จัดการในพวกของกลุ่มทางพาคีอัศวินเฮลควินให้ได้ที่เหลือมันก็แค่จะไม่มีปัญหาแล้วต่อให้จักรวรรดิมันจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหนแต่ยังไงซะคือด้วยที่ว่าบอทมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็อาจจะทำได้แค่คือโมเตตีกันเองอยู่จนเราก็อาศัยโอกาสฉวยเป็นมือที่3เข้าจัดการแล้วก็จบเกมแบบง่ายๆสำหรับเนื้อหาทางประวัติศาสตร์และข้อมูลพื้นฐานของริเวอร์แลนด์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าผมขาดตกบกพร่องยังไงไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆหรือถ้ามีความเห็นยังไงก็สามารถลงได้ใต้คอมเมนต์เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ